เข้าฝั่งแล้วนะครับเรือเล็กเริ่มเข้าฝั่งแล้วปูหาปลาลมเริ่มมาแล้วครับลมเริ่มมาแล้วมีสีดำแล้วต้นไม้ดูครับด้านนี้ก็จะเป็นเรือดูดเลนนะครับดูดทรายนะครับนะ เมาแน่นอนเลย น้องลิโอกลัวเมาเรือแล้วโอ้น้องลิโอถ้าน้องลิโอเมาพี่ก็ไม่เหลือแล้วครับ